นี่คือแม่น้ำท่าจีนนะเจ้าครับโอ้บรรยากาศดีลมดีมากเลยฮะผมดีเหมือนอยู่ริมทะเลครับตอนที่โจมาที่นี่ครั้งแรกเนี่ยเจ้าของเขามีการบรีฟไหมว่าแบบพี่เป็นแบบไหนผมอยากได้ยังไงอะไรเงี้ยเขาบอกโจยังไงครับเขาก็บอกว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่ที่พิเศษมากเลยเขาหามานานมากอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันเป็นที่ที่อยู่ริมแม่น้ำนะครับแล้วก็ขับรถมาไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับแล้วก็มันเป็นแม่น้ำที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกคือมองที่มันได้มองตะวันตกเป็นแม่น้ำเนี่ยนะครับครับเท่ากับว่าเราเห็นพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้นะเห็นพระอาทิตย์ตกดินแล้วพอตกมันก็จะสะท้อนแม่น้ำพอดีนะครับจริงๆคือเป็นประกายอย่างนี้นะครับจริงๆเขาค่อนข้างเปิดค่อนข้างโอเพนในการดีไซน์นะครับว่าจะอยากได้ดีไซน์แบบไหนแต่ก็เขาก็บอกอยากได้บ้านที่แบบบ้านเรียบๆนะครับจริงอยากให้ราคาไม่แพงนะครับเพราะว่าจะใช้เป็นบ้าน vacation home ก็คือจะเป็นบ้านที่ครอบครัวเขาเนี่ยใช้มาอยู่ร่วมกันเนี่ยนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับผมโจทย์คือเหมือนบ้านพักตากอากาศเลยใช่จากกรุงเทพก็ขับมานิดนึงแล้วก็มาสังสรรค์ปาร์ตี้อะไรตรงนี้นอนวันเสาร์อาทิตย์ทีนี้พอมันติดริมน้ำด้านหน้าอย่างเงี้ยก็คือแน่นอนว่าเราก็ดีไซน์เพื่อให้วิวมันแบบเปิดเห็นตรงนี้ชัดเจนเต็มที่ใช่ครับแล้วบริบทรอบข้างมันถูกเอามาคิดยังไงบ้างไหมฮะจริงบริบทหลักๆเลยเนี่ยคือจะเป็นเรื่องของน้ำขึ้นครับน้ำขึ้นเพราะที่ตรงนี้มันเป็นแม่น้ำที่เขาใช้ผันน้ำหนีออกมาไม่ให้ไปท่วมกรุงเทพอะครับครับแล้วพอโจ้รู้ว่ามันเป็นที่ที่มันจะมีการผันน้ำขึ้นมาเนี่ยฮะเราจัดการกับเรื่องนี้ยังไงบ้างก็รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามองเห็นเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำไปหมดเลยครับถ้าเราสามารถที่จะมาเวเคชั่นได้ในตอนเวลานั้นนะครับมันก็น่าจะเป็นอะไรที่วิเศษมากคือมันเหมือนมีบ้านอยู่กลางเกาะมีบ้านอยู่บนเกาะแล้วมีน้ำล้อมรอบนะครับครับผมคือไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาที่ต้องแบบจัดการหรือต้องหลบหนีอะไรมันอย่างนี้ใช่ไหมใช่ครับแสดงว่าการคิดบ้านหลังนี้มาทั้งในเรื่องของฟอร์มหรือตำแหน่งหรืออะไรต่างๆฟังก์ชันอะไรเงี้ยก็จะถูกคิดมาเพื่อพร้อมสำหรับการรองรับสถานการณ์แบบนั้นอยู่แล้วใช่ครับผมว่าน่าจะใช้คำว่ามา enjoy สถานการณ์แบบนั้นดีกว่าครับผมเพราะว่ามันก็เป็นช่วงเวลานานเหมือนกันนะครับคือเป็นเดือนเหมือนกันกับการที่มีน้ำขึ้นมาแบบนั้นเลยครับคือชั้นล่างเราทำเหมือนบ้านไทยสมัยก่อนที่เป็นใต้ถุนโล่งนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยน้ำมันอาจจะเกือบถึงแต่ว่ามันไม่ถึงตรงจุดที่เป็นใต้ถุนบ้านนะครับแต่ว่าความรู้สึกคือถ้าสมมติว่ามันเป็นบ้านอยู่ที่ชั้น1เนี่ยมันผู้อยู่อาศัยเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยไม่ค่อยสบายใจนะครับแล้วก็เราก็ยกขึ้นไปเนี่ยแล้วชั้นล่างเนี่ยมันเป็นชั้นที่เหมือนได้ฟรีครับเพราะว่าตัวโครงสร้างเนี่ยมันไม่มีพื้นโครงสร้างนะครับชั้นล่างมันจะเป็นดินหมดเลยนะครับครับผมแล้วนี้พี่ถามนิดนึงถ้าสมมติว่าช่วงเวลาที่น้ำมันขึ้นแบบนี้แล้วเขามายังไงตอนเขาเข้ามารถมันยังผ่านได้อยู่ใช่ไหมรถมันก็จะน้ำมันจะประมาณแบบขึ้นมาประมาณ10 เซนนี้นะครับในตรงถนนนะครับครับผมเพราะว่าเจ้าของบ้านก็ซื้อบูธเดินเข้ามาครับแต่พอมาถึงตรงนี้ก็มันก็เป็นอยู่บนเกาะจริงๆครับครับแล้วเรื่องของฟอร์มอาคารตัวบ้านexterior ภายนอกเราพอเรามีโจทย์อะไรต่างๆแบบนี้แล้วคิดยังไงสุดท้ายถึงออกมาเป็นแบบนี้ครับก็เราเริ่มจากว่าบ้านหลังนี้เป็น vacation home นะครับที่เขาเนี่ยมาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับคือเรานึกถึงความอบอุ่นใจของการอยู่ในบ้านเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเขาจะมาแค่2 วันเนี่ยแต่ว่าบ้านมันต้องให้ความรู้สึกว่ามันปลอดภัยครับครับผมอันที่1เนี่ยเรายกบ้านขึ้นไปก่อนนะครับให้รู้สึกว่าข้างล่างเนี่ยเข้าถึงยากนิดนึงนะครับแล้วก็เลือกใช้วัสดุที่เป็นคอนกรีตนะครับที่ดูได้จากภายนอกเลยว่ามันเป็นคอนกรีตที่มันรู้สึกว่ามันปลอดภัยมันแข็งแกร่งครับอย่างรูปทรงเนี่ยครับเราก็คือเนื่องจากว่าเราเป็น vacation home ครับเราไม่อยากให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่ที่บ้านที่กรุงเทพที่แบบกลับบ้านก็เปิดแอร์อย่างเงี้ยนะครับคือเราอยากให้พอมาถึงเนี่ยเราใช้ประโยชน์ของความที่มันอยู่ไกลกรุงเทพที่มันอากาศดีเนี่ยทำบ้านยังไงให้ไม่ต้องเปิดแอร์เลยครับครับผมคือมาแบบรับอากาศเต็มๆอย่างเงี้ยนะครับตัวบ้านมันก็เลยจะเป็นบ้านที่วางขนานกับแกนออกตกนะครับแล้วก็รับลมจากทางทิศใต้ครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวให้โจ้พาไปดูใต้ถุนนะฮะคือใต้ถุนเหมือนเป็นที่นั่งเล่นปาร์ตี้อย่างเงี้ยนะครับที่แบบใช้ร่วมกัน
ตัวแลนด์สเคปด้านหน้าที่เชื่อมต่อกับตัวแม่น้ำอย่างเงี้ยนะครับผมว่ามันก็เหมือนมี2บรรยากาศเหมือนนั่งเล่น outdoor นะครับข้างบนเป็นนั่งเล่น indoor ครับผมแล้วก็อย่างตรงนี้เองก็อันนี้ก็เป็นเตาบาร์บีคิวอะไรอย่างนี้ป่ะใช่ครับก็เป็นแบบทำอาหารกันแบบหนักหน่วงตรงนี้แล้วก็นั่งกินกันตรงนี้เลยครับทีนี้ตอนที่โจ้เล่าให้พี่ฟังนอกรอบเนี่ยโจ้บอกเลยว่าเรื่องของโครงสร้างบ้านหลังนี้เนี่ยมันมีความน่าสนใจมากตรงที่เป็นแบบคอนกรีตหล่อในที่เลยครับทำไมถึงมาด้วยวัสดุแบบนี้แล้วก็มันมีการคิดเรื่องโครงสร้างยังไงบ้างเนี่ยอย่างแรกเลยครับก็คือพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่เหมือนอยู่คู่กับน้ำนะครับแล้วก็เราก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรที่มันคงทนถาวรนะครับทั้งในเรื่องวัสดุภาพลักษณ์ของมันเนี้ยนะครับคือถ้าสมมุติว่าเป็นแบบโครงเหล็กหรือว่าเป็นแบบเป็นไม้อย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนกับว่าความรู้สึกมันไม่สามารถอยู่ร่วมกับน้ำได้ไม่สามารถอยู่กับความชื้นได้อย่างเงี้ยนะครับอีกอย่างหนึ่งเป็นเรื่องของลักษณะของสถาปัตยกรรมที่เจ้าของบ้านอยากได้นั่นนะครับเขาจะอยากได้แบบอาคารที่เป็นวัสดุเนื้อแท้ของมันอย่างเงี้ยนะครับคืออยากได้แบบไม่เป็นหินก็หินจริงๆเป็นคอนกรีตก็คอนกรีตจริงๆอย่างเงี้ยนะครับด้วยความที่บ้านมันแบบหลังเล็กไม่ได้ใหญ่มากนะครับคือพื้นที่ใช้สอยเนี่ยประมาณชั้นละ100 ตารางเมตรนะครับเราก็อยากทำให้บ้านหลังเล็กเนี่ยมันความรู้สึกว่ามันใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับความรู้สึกผมอยากให้มันตรงกันข้ามกับบ้านที่กรุงเทพนะครับคือสมมติว่าบ้านกรุงเทพเนี่ยมันจริงๆบ้านขนาดแบบมินิมัมของบ้านเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่150ขึ้นไปจนถึง300 500ใช่ไหมครับแต่ว่ามาที่บ้านหลังนี้ผมอยากให้รู้สึกว่ามันเป็นบ้านอีกแบบหนึ่งที่แบบไม่ได้มีอะไรที่เชื่อมโยงหรือว่าขนาดเท่าๆกันกับสิ่งที่เคยอยู่มาอย่างชั้นล่างเนี่ยก็คือว่าเราออกแบบมาเนี่ยให้เป็นพื้นที่ที่เหมือนเป็นศาลาครับที่มาตั้งอยู่บนแลนด์สเคปขนาดใหญ่นะครับคืออย่างตรงเนี้ยพื้นตรงเนี้ยครับกับพื้นภายนอกเนี่ยไล่ไปจนถึงหน้าไปจนถึงหลังสุดของโครงการเนี่ยมันคือพื้นเดียวกันหมดนะครับแล้วเราเลือกที่จะใช้โครงสร้างที่เป็นเสาเนี่ยครับเสารับน้ำหนักเนี่ย4 ต้นนะครับแล้วก็ฝั่งนี้เป็นผนังรับน้ำหนักยาวอย่างเงี้ยนะครับครับก็ความรู้สึกเวลาอยู่ตรงเนี้ยเราเหมือนกับว่าเหมือนนั่งอยู่ในศาลาครับที่เป็นพื้นที่ outdoor แน่ๆเลยเพราะว่ามันเป็นแลนด์สเคปที่เชื่อมต่อกันนะครับแต่ว่าพอขึ้นไปที่ชั้นบนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นโครงสร้างผนังรับน้ำหนักทั้งหมดขึ้นไปอยู่ในห้องข้างบนเนี่ยคือมันเป็นห้องที่กว้าง5 เมตรแต่เราอยากให้รู้สึกว่ามันเป็น5 เมตรที่รู้สึกกว้างที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับผมมันก็เลยเป็นwall bearing เนี่ยที่อยู่ชิดขอบของ5 เมตรเลยครับผมแล้วตัว wall bearing ก็หนาประมาณ15 เซนนะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นกล่องที่มีแค่เปลือกของมันเนี่ยที่รับน้ำหนักตัวพื้นที่ข้างในอยู่นะครับครับผมคือจะไม่มีเสาไม่มีอะไรเลยคืออยากให้เป็นกล่องโล่งๆใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงพี่ก็พอเห็นแล้วว่าส่วนผนังแล้วก็มีวิธีการทำเพื่อให้มันเปิดออกแล้วก็เปิดโล่งได้จริงๆใช่ครับครับทีนี้ในแง่ของการก่อสร้างเล่าให้ฟังนิดนึงว่าในส่วนของตัวผนังคอนกรีตหล่อในที่เนี่ยตอนทำจริงมันยังไงครับมันเทไปทีละชั้นทีละตามร่องอะไรแบบนี้ไหมครับแล้วก็คอนกรีตที่เลือกใช้เห็นว่ามันเป็นคอนกรีตแบบสเปคที่แบบไม่เหมือนกับทั่วไปด้วยใช่ไหมครับตัวนี้เป็นผนังคอนกรีตมารีนนะครับเป็นคอนกรีตที่ใช้สำหรับการหล่อพวกแบบโครงสร้างที่อยู่ในทะเลครับก็จะเป็นสเปคที่แกร่งที่สุดนะครับแล้วก็จะไม่มีการซึมน้ำเลยนะครับฝนมาอะไรมาเนี่ยเราไม่ต้องเคลือบเลยคือมันกันน้ำได้ดีมากๆนะครับครับผมแล้วปกติคือหมายถึงว่าบ้านทั่วไปจะไม่ได้ใช้ขนาดนี้ใช่ไหมครับใช่ครับคือด้วยราคาด้วยอะไรมันก็จะแบบพิเศษกว่าจริงๆมันสูงกว่ากันไม่เยอะครับไม่เยอะแต่ว่าคือตัวนี้เราใช้มันคุ้มเพราะว่าเราใช้มันเป็นทั้งภายในภายนอกแล้วเราก็ไม่ต้องทาสีไม่ต้องเคลือบอะไรนะครับมันก็เหมือนเวลาทัวออกมามันก็ราคาสมเหตุสมผลนะครับครับทีนี้เราจะเห็นมันมีร่องพวกนี้ก็คือพอจะเดาได้ว่ามันเป็นร่องรอยของไม้แบบแล้วจริงๆคือมันเททีละชั้นตามร่องนี้ไหมครับหรือว่าก็วิธีการอย่างตัวนี้ครับคือโดยมาตรฐานเนี่ยไม้แบบมันจะเป็นขนาด1.20 2.40 นะครับแต่ตัวนี้ผมก็ให้เขาหั่นไม้แบบให้มันเป็นทรง60 คูณ 2.40 แทนอย่างเงี้ยนะครับให้มันสัดส่วนมันเป็นแบบแนวยาวเหมือนกับบ้านนะครับแล้วก็เวลาเขาเทเนี่ยเขาจะเทขึ้นมาทีนึงเนี่ยช่วงเท่านี้นะครับแล้วก็อันนี้ช่วงต่อไปเทขึ้นมา2ล็อกนี้ใช่ครับจะเห็นได้ว่าช่วงตรงนี้มันจะเห็นแบบหินเม็ดใหญ่มากขึ้นเพราะว่ามันเหมือนมันนอนก้นตอนที่เทอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ความพิเศษของที่เนี่ยนะครับที่ไม่เหมือนผนังคอนกรีตที่อื่นคือมันจะเป็นคอนกรีตที่
ขัดผิวออกครับ ม ครับผมซึ่งก็เหมือนกับใช้ประโยชน์ของความที่มันเป็นสเปคมารีนเนี่ยที่มันไม่ซึมน้ำเนี่ย ครับ เราจะเห็นได้ว่ามันจะขาวเนียนกว่าคอนกรีตทั่วๆไปนะครับ อ่า ก็คือภาพจำของคอนกรีตนะครับเวลาที่คนรู้สึกว่าบ้านเป็นบ้านคอนกรีตเนี่ยจริงๆก็เขาก็รู้สึกว่ามันเป็นบ้านที่แบบดูแบบดิบๆใช่ไหมฮะคอนกรีตดูเลอะๆใช่ไหมฮะ ครับ แต่ก็อย่างอันนี้เวลามันขัดมันก็จะเห็นว่ามันเนียนค่อนข้างเนียนเลยนะครับเป็นแบบออกเป็นสีแบบ อย่างชั้นล่างเนี่ยพี่รู้สึกว่าค่อนข้างจะเนียนเลยนะครับ ครับ ครับแล้วก็มันจะเป็นวัสดุที่คือถ้าเกิดสมมุติว่าทำความสะอาดแบบว่าดีฟคลีนจริงๆนะครับมันก็จะไม่มีฝุ่นร่อนออกมานะครับด้วยความที่มันแกร่งมากๆ อ่าครับ คือความแกร่งของมันเนี่ยแกร่งถึงขั้นว่าเวลาที่คนเอาลูกหมูหรือเอาอะไรมาขัดเนี่ยมันขัดแทบจะไม่เข้าเลย อ๋อแล้วฮะอันนี้พี่จับยังพอมีฝุ่นนะอาจจะไม่ได้แบบดีฟคลีนมาก ใช่ครับ แต่จริงๆก็คือพอดีฟคลีนปุ๊บไม่มีฝุ่นเลยด้วย ใช่ครับ โอ้ครับ ก็ในส่วนของเสาตรงนี้ครับที่มีอยู่ ครับ 4ต้นอย่างเงี้ยคือมันอาจจะดูแบบเป็นเสาที่แบบค่อนข้างโอเวอร์สเกลเมื่อเทียบกับถ้าเราเห็นแค่ชั้นล่างนะครับเพราะว่าซีลิ่งมันเตี้ยใช่ไหมครับแต่คือ ขนาดมันใหญ่กว่าที่อันจริงมันทำให้เล็กกว่านี้ได้นะถ้าสมมติเราพูดใช่ไหม ใช่ครับแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเสาตัวนี้มันเป็นขนาดตามโครงสร้างเลยนะครับ ครับ เพราะว่าเสาตัวนี้มันขึ้นมาเนี่ยเพื่อรับไอตัวบีมทรานสเฟอร์ครับที่เหมือนกับว่าเปลี่ยนจากโครงสร้างเสาเนี่ยให้กลายเป็น wall bearing ที่ผนังรับน้ำหนักนะครับครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าดูจากมุมเนี้ยจะเห็นได้ว่าเสาตัวนี้มันมาแล้วมันสุดแค่พื้นครับแล้วลอยขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นอากาศแล้วเพราะว่ามันถ่ายจากเสาคู่นี้นะครับมาเป็นผนังจุดนี้นะครับครับผมแล้วก็จะมีเสาเหล็กเนี่ยที่มันเหมือนกับว่าดูเนียนไปกับตัวกระจกนะครับครับผมที่เอาไว้รับตัวเพลนหลังคานะครับอย่างที่บอกก็คือว่าชั้นล่างอ่ะมันเหมือนเป็นศาลาใช่ไหมฮะแต่ชั้นบนอ่ะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับที่ให้ดูใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับแล้วก็เราอยากจะให้คอนกรีตเนี่ยมันเป็นคอนกรีตที่ดูเป็นคอนกรีตยุคนี้ครับเป็นคอนกรีตที่แบบไม่ได้อยู่ในแบบคอนกรีตในภาพจำของคนทั่วไปที่แบบอาคารคอนกรีตมันต้องดูแบบหนักดูไม่ใช่บ้านนะครับครับผมแต่ว่าหลังเนี้ยเราทำคอนกรีตที่ดูบางมุมก็หนักบางมุมก็ดูแบบเบามากๆนะครับอย่างเช่นตรงเนี้ยเสาที่มันแบบหายไปอย่างเงี้ยครับมันก็ดูว่ามันเบานะครับหรือว่าความบางของผนังนะครับที่เวลาถูกเห็นเนี่ยนะครับมันก็จะรู้สึกว่าเป็นอาคารคอนกรีตที่ไม่ใช่อาคารที่หนักที่แข็งที่แบบดูกระด้างอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตรงนี้มันก็ยังมีเสาอยู่ต้นหนึ่งใช่ไหมชั้น2ด้านบนตรงนู้นจะเป็นเสาต้นเล็กเลยครับครับก็คือตรงนี้มันเป็นโครงสร้างที่แบบเราไม่ได้เดคอเรทเลยมันเป็นโครงสร้างตามจริงที่ต้องใช้อย่างเงี้ยครับผมในส่วนของ Lighting ครับมีการดีไซน์ไว้ยังไงบ้างคือพี่จะเห็นว่างานระบบเนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องผ่านการคิดมานะเพราะมันต้องอยู่ภายใต้ส่วนของคอนกรีตครับก็ Lighting ก็อย่างชั้นล่างเนี่ยจริงๆเราก็จะเน้นในส่วนของตัวอัพไลท์นะครับที่เหมือนกับว่ามันขึ้นมาจากพื้นทำให้ผนังคอนกรีตมันดูเบาเช่นเดียวกันกับintention ตอนแรกนะครับแล้วก็ตัวดาวไลท์เนี่ยมันจะเป็นดาวไลท์ที่ฝังเข้าไปอยู่ในคอนกรีตนะครับโดยที่ต้องมีการวางแผนเรื่องงานระบบไว้ก่อนหน้านั้นใช่ครับแล้วก็คิดเรื่องการเซอร์วิสไว้ด้วยว่ามันจะมีขอบที่เป็นไม้ครับอยู่รอบๆที่สามารถที่จะเปิดเปลี่ยนซ่อมหลอดไฟได้ตลอดเนี่ยนะครับผมซึ่งตัวนี้มันเป็นพื้น post tension ที่มีความหนาประมาณ20 เซนเนี่ยก็คือมันต้องมีการคิดเรื่องของงานระบบที่จะซ่อนอยู่ข้างในเนี่ยตั้งแต่แรกหมดนะครับแล้วเราก็อยากจะให้มันดูเนียนไปเลยนะไม่ใช่ว่ามีแบบโคมหรืออะไรแบบโผล่ยื่นออกมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับคือผมอยากให้รู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่บางผนังที่บางครับผมซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีอะไรยื่นออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะเสียตรงนั้นไปเลยครับผมโอเคครับจากตรงนี้ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น2กันแต่ว่าให้เล่าถึงด้านหน้าตรงนี้ห้องเล็กๆตรงนั้นนี่คือเป็นเก็บของหรือเป็นห้องน้ำนะครับอันนี้ทำไมถึงใช้เป็นไม้แบบนี้ฮะให้มันแตกต่างนิดนึงใช่ครับเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นส่วนที่ไม่ใช่โครงสร้างครับคือโครงสร้างก็คือตัวผนังจริงถ้าเกิดกลับไปดูภาพที่แบบที่ระหว่างสร้างเนี่ยจะไม่มีตรงนั้นจะเป็นที่โล่งครับก็เลยอยากให้รู้สึกว่าตรงนั้นมันไม่ใช่ส่วนของการรับน้ำหนักของบ้านคืออยากให้เวลาดูแล้วรู้เลยว่าตัวไหนคอนกรีตก็คือโครงสร้างเนี่ยคือเข้าใจง่ายๆครับผมโอเคครับเดี๋ยวให้โจ้พาไปชั้น2ครับ
ไอตัวบานเลื่อนที่มันเป็นวัสดุอะไรโจเป็นผ้าอย่างนี้หรอมันเป็นผ้าเท็กซิลีนนะครับก็เป็นผ้าที่ทนความชื้นได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะให้ลมผ่านได้เท็กซิลีนนะเท็กซิลีนครับอ๋อก็คือบ้านหลังนี้เนี่ยแทนที่มันจะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนใหญ่ๆหรือเป็นแบบกระจกแบบเป็นฟิกไปเลยหรือเป็นหน้าต่างอะไรเงี้ยคือเราใช้ผ้าแบบนี้เลยใช่ครับโอ้โหทำไมมันถึงมีแนวคิดว่าถึงเลือกวัสดุอันนี้มาใช้ครับโจทย์ของเราคือ vacation home ครับคือเราก็เนื่องจากว่าบ้านมันไม่ได้อยู่ทุกวันนะครับสมมุติว่า5วันมาทีอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะรู้สึกว่าถ้าบ้านมันถูกปิดอยู่เนี่ยมันรู้สึกว่ามันอับครับด้วยความร้อนที่มันสะสมอยู่ในบ้านใช่ไหมเราก็อยากจะทำให้บ้านเนี่ยมันรู้สึกว่าไม่อับเหมือนกับเราเพิ่งมาเมื่อวานอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราก็ใช้ประโยชน์ของความที่บ้านมันซีลิ่งสูงแล้วก็เป็นพื้นที่รับลมเนี่ยนะครับทำให้แล้วการที่เราเลือกใช้บานเท็กซิลีนเนี่ยมันทำให้ลมเนี่ยมันเข้ามาในบ้านได้ตลอดเวลานะครับต่อให้เราไม่อยู่บ้านเวลามันปิดแล้วมันทึบก็ตามใช่แต่มันก็เป็นความทึบแบบที่ลมผ่านได้ใช่ครับใช่แล้วถ้าเกิดฝนตกมาเนี่ยน้ำมันแทรกตัวผ่านไอ้ผ้านี่มาได้ไหมมันถ้าลมแรงจริงมันจะเข้ามาได้ครับก็น้ำอาจจะสาดเข้ามานิดนึงใช่ครับครับซึ่งก็ในอนาคตก็อาจจะมีการติดผ้าใบแบบสกรีนฝนอีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างนอกนะครับครับแต่ว่าจากที่เราเห็นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเฟรมที่เลือกมามันเป็นเฟรมใหญ่ครับแล้วมันก็คือเปิดปิดเราก็เลือกได้เลยนะว่าเราอยากจะมุมมองยังไงลมโฟลว์ยังไงแล้วก็ลมมันแรงจริงๆคือตะกี้ตอนที่เรายังไม่ถ่ายกันนี่มีของล้มไปเหมือนกันนะในส่วนของฟังก์ชันชั้นนี้ฮะครับดีไซน์มาไงบ้างพี่เห็นนั่งเล่นกินข้าวแพนทรีตอนคิดกันกับตัวโอนเนอร์นะครับคือเรามองว่าห้องนี้เป็นห้องโล่งๆเลยที่จะจัดอะไรก็ได้เนี่ยนะครับครับผมก็เป็นม่านตากอากาศที่อาจจะรองรับกิจกรรมหลากหลายมีปาร์ตี้มาอะไรได้ใช่ครับอีกส่วนหนึ่งที่เราใช้ประโยชน์ของความเป็นคอนกรีตนะครับคือเราจะให้บ้านนี้มันเป็นกึ่งบ้านแล้วก็เป็นกึ่งมิวเซียมนะครับเพราะว่าเจ้าของเนี่ยทำเรื่องโปรดักต์ดีไซน์นะครับแล้วเราก็เหมือนกับใช้ที่นี่เหมือนเป็นทั้งโชว์รูมเฟอร์นิเจอร์ของตัวเองหรือว่าโชว์รูมเฟอร์นิเจอร์ที่ตัวเองชอบในดีไซน์ของมันอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำบ้านที่เหมือนกับว่าไม่ได้มีดีเทลในส่วนเดคอเรชันมากมายนะครับคือเวลามองเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นผนังคอนกรีตใหญ่ๆนะครับที่เป็นผนังโล่งๆฝ้านี่ก็เป็นฝ้าที่แบบไม่มีไฟเลยไม่มีงานระบบเลยมีแค่ไฟห้อย2ดวงตรงนี้นะครับผนังต่างๆนี่ก็เป็นผนังที่แบบให้ดูว่ามันชะลูดที่สุดนะครับเพื่อให้สเกลของเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันลอยขึ้นมานะครับผมก็ทำแบ็กกราวด์เรียบๆไว้เพื่อที่เฟอร์นิเจอร์จะได้โดดเด่นซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่มองอยู่ตรงนี้ก็น่าจะพอรู้แล้วว่านี่คือเจ้าของคือแบรนด์ PTM ซึ่งเป็นแบรนด์เนี่ยเสือแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ที่แบบว่าหลายคนน่าจะรู้จักกันนะครับแต่ทำไมผนังด้านนี้ที่เราเห็นถึงดีไซน์มาเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยครับก็คือเราอยากจะแยกให้เห็นชัดๆเลยครับว่าโครงสร้างคือคอนกรีตภายนอกใช่ไหมครับส่วนข้างในเนี่ยที่เป็นผนังก่อนะครับหรือแม้แต่พวกแบบประตูอะไรก็ตามเนี่ยอยากจะให้มองแล้วรู้สึกว่าแยกออกว่าส่วนไหนรับน้ำหนักส่วนไหนเป็นส่วนที่กั้นห้องในเชิงฟังก์ชันอย่างเงี้ยครับครับผมก็เป็นแนวคิดเดียวกับด้านล่างตรงส่วนของห้องน้ำนะที่เมื่อกี้โจเล่าให้ฟังทีนี้ส่วนนี้มันก็จะมีอีกหนึ่งจุดที่เป็นส่วนของระเบียงที่ยื่นออกไปตรงนี้นะครับแล้วก็อันเนี้ยคือนอนนั่งมองสายน้ำไหลไปได้สบายเลยตอนนี้ที่เราถ่ายนี่ก็พระอาทิตย์ตกแล้วบรรยากาศดีมากๆจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มันก็ดีไซน์มาอย่างตั้งใจนะใช่ครับก็เป็นพื้นที่เหมือนเป็นเฉลียงริมน้ำนะครับแล้วก็ในตอนน้ำขึ้นเนี่ยมันเหมือนเป็นระเบียงบนน้ำเลยโอเคเลยครับจากตรงนี้เดี๋ยวให้โจพาเข้าไปดูด้านในต่อนะครับว่ามีห้องอะไรซ่อนอยู่อีกครับลมดีมากโจ จากส่วนนั่งเล่นแล้วก็กินข้าวครับจากที่โจบอกเนี่ยเราเดินตามโถงลึกเข้ามาด้านในตรงนี้ครับเล่าให้ฟังหน่อยตรงนี้มันมีการดีไซน์circulation หรือว่าการจัดวางผังยังไงบ้างครับตรงนี้เหมือนเป็นทางเดินที่จะมาห้องนอนนะครับซึ่งมันก็เป็นทางเดินภายนอกอาคารเลยนะครับคืออยากให้เหมือนกับว่าเหมือนเดินอยู่ที่ระเบียงแล้วก็คือมองวิวเป็นหลักอย่างนี้นะครับครับผมครับตอนที่พี่มาเนี่ยจริงๆแล้วมันมีม่านปิดอยู่นะครับ
เหมือนสเปซมันก็ทึบอ่ะมันก็แคบซึ่งอาจถ้ามันเป็นแบบหลายๆครั้งที่เราไปก็อาจจะมีความคิดบางอย่างเช่นว่าทำให้สเปซมันแคบเข้ามาหน่อยเพื่อที่จะเข้าสู่ห้องนอนแล้วหรืออย่างเงี้ยแต่พอตอนถ่ายเนี่ยมันเริ่มเย็นแล้วเราเปิดออกเงี้ยมันคนละเรื่องเลยนะแล้วก็เข้าใจว่าโจอาจจะต้องการให้ได้ประโยชน์จากวิวตรงนี้ด้วยหรือเปล่าเงี้ยครับคือเหมือนวิวตรงนี้มันเหมือนเราได้ฟรีๆนะครับแล้วตอนที่น้ำขึ้นเนี่ยที่เป็นฤดูที่แบบผันน้ำมาเนี่ยนะครับคือมันจะไม่เห็นดินเลยนะครับมันจะเป็นน้ำหมดเลยอ๋อเหรอโอ้โหคือตรงนั้นที่จริงๆเป็นทางที่รถวิ่งง่ายคนเข้าบ้านได้เลยเนี่ยนะหมดเลยไม่เห็นเลยครับคือเป็นน้ำอย่างเดียวคือวิวเนี้ยสวยกว่าด้านหน้าอีกครับในฤดูผันน้ำคือมันเหมือนกลายเป็นแบบผืนน้ำใหญ่ๆกว้างๆเลยใช่ครับอ๋อแล้วเขาเข้าบ้านยังไงเขาเรือครับเขาเรือเข้าอย่างนี้น่าสนใจทริปนี้ก็เป็นทุกอย่างครับเป็นทั้งลมเป็นทั้งวิวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของมุมมองที่เราสัมผัสนอกจากฝั่งนี้แล้วเนี่ยมองตรงลึกเข้ามาเลยก็จะเห็นมุมตรงนี้นะฮะซึ่งพี่เห็นตั้งแต่ตอนขับรถเข้ามาแล้วตรงนี้โอ้โหมันก็เป็นมุมนึงที่พี่ว่ามันก็น่านั่งแล้วมันก็ดูเท่ดีนะเราดีไซน์คิดไว้ยังไงครับมุมนี้ตรงนี้คือเป็นที่นั่งทำงานครับผมแล้วก็คือมันจะอยู่ระหว่างผนังกันนะครับที่จริงๆแล้วเนี่ยลมไม่ได้เป็นรบกวนมากคือเป็นวิวที่นั่งมองไกลไปทางด้านที่ตะวันออกนะครับผมแล้วก็ดูหน้าบ้านไปด้วยนั่งทำงานก็มีแสงที่ดีพอสมควรครับผมคือจุดนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่พี่ว่าในแง่การออกแบบมันน่าจะสามารถดีไซน์ได้หลากหลายเลยนะเพราะมันก็เหมือนเป็นจุดจบของปลายสายตาอะไรเงี้ยตอนแรกคือเราก็มาด้วยแบบปลายทางแบบนี้เลยไหมหรือว่ามันมีการเปลี่ยนระหว่างทางเหมือนกันว่าจะทำเป็นมุมอะไรดีก็มีหลายอย่างเหมือนกันครับแล้วก็คือสุดท้ายจริงๆตรงนี้เป็นไอเดียของดิวเจ้าของบ้านที่ว่าแบบผมนั่งทำงานตรงนี้ดีกว่าพี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูเปิดโล่งมองออกไปเลยนะใช่ครับคือบ้านหลังนี้ก็จะเห็นว่ามันมีการคิดเรื่องของ solid void ส่วนเปิดส่วนทึบอะไรมาแบบได้น่าสนใจแล้วก็มีมิติที่หลากหลายเลยนะครับจากตรงนี้เนี่ยมันจะแยกเข้าไปสู่ห้องอะไรยังไงบ้างครับโจ้ครับตรงนี้เนี่ยมันจะเข้าไปเป็นเหมือนเป็นโฟเย่เล็กๆก่อนที่จะแจกเข้าเป็นห้องนอนนะครับครับผมซึ่งตัวโฟเย่เนี้ยมันก็จะเป็นโฟเย่ที่มีประตูเป็นบานเกล็ดนะครับตรงนี้นะด้านหลังพี่นี่ใช่ครับแล้วก็ห้องนอนก็เป็นบานเกล็ดอีกนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นที่ที่ให้ลมผ่านเข้าไปได้นะครับก็คือต่อให้มีคอริดอร์ต่อให้มีโฟเย่ลมก็ยังผ่าน cross ventilation ห้องนอนได้อยู่ดีครับจริงๆก็ต้องบอกว่าวิธีการเลือกของโจ้ที่ให้เป็นบานเกล็ดเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งวิธีคิดที่เหมือนกับเราเลือกตัวนั้นให้เป็นผ้านะเพราะต้องการให้ลมมันโฟลว์ตลอดใช่จริงๆกันเนี้ยถ้าเกิดมันไม่ใช่บานเกล็ดแบบนี้มันก็อาจจะเปิดปิดลำบากหรือว่ามันก็เป็นส่วนที่มัน private แล้วด้วยเนาะใช่ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ก็เลือกลักษณะของช่องเปิดได้ดีเลยนะครับโอเคฮะ lighting ตรงนี้หน่อยมีการดีไซน์ยังไงบ้างครับทั้งที่แบบเรามองจากข้างนอกหรือคนที่เดินไปเดินมาเองครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบจริงๆเป็น lighting ที่ส่องมาที่ผนังตอนที่ปิดตอนกลางคืนนะครับก็มันก็จะส่องมาที่ผนังแล้วก็มันจะสะท้อนออกมาที่ตัวผนังด้านในครับผมโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้โจ้พาเข้าไปดูในห้องนอนนะครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในห้องนอนหลักอันนี้คือ master bedroom นะครับใช่ครับข้างๆมันก็จะเป็นห้องนอนรองอีกหนึ่งห้องครับห้องนอนเนี่ยมันมีการดีไซน์ยังไงบ้างที่จะเห็นว่ามันเป็นแค่พื้นที่เดียวเลยนะห้องนอนทั้งสองห้องเนี่ยที่มันจะมีตัวกระจกอยู่ครับแล้วก็ตำแหน่งของมันทำไมเราถึงเลือกมาไว้ฝั่งนี้ครับก็จริงๆคือบ้านนี้เหมือนกับเราหันหน้าบ้านเนี่ยไปทางแม่น้ำนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยความรู้สึกของคนเวลาที่อยู่เนี่ยคือเขาก็น่าจะอยากที่จะมองเห็นทางเข้านะครับซึ่งผมก็รู้สึกว่าตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งที่อันที่หนึ่งเลยมันอยู่ทางทิศเหนือที่เป็นทิศที่ลมดีใช่ไหมครับมองเห็นคนเข้ามาในบ้านแล้วก็อยู่ในที่ที่อากาศดีนะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เวลาเราขับรถเข้ามาในบ้านเนี่ยเราจะเห็นตรงนี้ก่อนเลยแล้วก็คนที่อยู่บนนี้ก็คือสามารถสอดส่องดูได้ว่ามีใครมาใช่ครับคือบ้านนี้ผมว่าความรู้สึกปลอดภัยมีความสำคัญมากคือเวลานอนแล้วถ้าสามารถมองเห็นได้เนี่ยมันทำให้อยู่แล้วอบอุ่นใจครับครับผมครับแล้วก็จะเห็นว่าส่วนตรงนี้เองเนี่ย
ในแง่ของการปิดทึบของผนังอ่ะจะแตกต่างจากห้องนั่งเล่นกับส่วนกินข้าวชัดเจนเลยนะเพราะว่ามันนอกจากจะมีทั้งผนังทึบมีทั้งส่วนที่เป็นบานเกล็ดแต่บานเกล็ดนี่ก็ยังดีว่าเราเลือกได้ที่จะเปิดหรือปิดแล้วก็ฝั่งนี้เป็นกระจกซึ่งแน่นอนก็คือมันก็คือไปตามกับการที่มันเป็นฟังก์ชันของส่วนที่ private เป็นห้องนอนด้วยใช่ไหมใช่ครับใช่จริงๆลมช่องลมเข้าเล็กเนี่ยลมมันก็แรงพอสมควรนะครับที่คืออย่างตัวฝ้าเนี่ยเราไม่มีฉนวนกันความร้อนเลยแต่ก็คือลมเนี่ยมันก็สามารถที่จะรีดความร้อนในห้องที่มันสะสมออกไปได้ครับแล้วก็เรื่องของ lighting ก็จะเห็นว่าห้องนอนเนี่ยข้างบนไม่มีไฟเลยตอนแรกพี่ก็งงไฟอยู่ตรงไหนก็แอบพอจะแอบเห็นอัพไลท์บ้างมันดีไซน์ lighting ยังไงบ้างมันพอไหมหรือว่ามันน้อยเกินไปยังไงไหมจริงๆมันลักษณะแบบนี้เนี่ยจะค่อนข้างขัดแย้งกับบ้านไทยทั่วๆไปครับที่ว่าเราจะมีไฟดาวไลท์ลงมาใช่ไหมครับแต่ก็อย่างที่เนี่ยอย่างตอนคิดงานเนี่ยครับเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะให้บ้านนี้เหมือนเป็นอารมณ์แบบมิวเซียมหรือว่าที่โชว์พวกแบบเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรเงี้ยครับเราก็เลยทำบ้านให้มันโอเคเป็นห้องขนาดใหญ่เนี่ยแล้วก็ใช้คือโคมไฟก็เป็นเฟอร์นิเจอร์เหมือนกันอย่างเงี้ยครับคือให้ไฟออกมาจากเฟอร์นิเจอร์ที่ถูกดีไซน์มาอย่างเงี้ยครับแล้วก็จริงๆมันมีฉากโล่งๆเนี่ยครับเอาไว้รับอัพไลท์ดวงเดียวแบบนี้มันก็กลายเป็นมุมที่สว่างพอสมควรนะครับสำหรับห้องครับแล้วก็ในส่วนของม่านเองก็จะมีม่านที่ปิดตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เองก็มีม่านปิดส่วนนี้มาเหมือนกันแล้วก็จะเห็นว่าพอเปิดออกตรงนี้คือเป็นอ่างอาบน้ำใช่ครับคือส่วนของห้องนอนกับห้องน้ำมันเชื่อมกันเลยนะใช่ครับตรงนี้คือเราคิดมายังไงบ้างฮะก็คิดว่าอยากให้ห้องนี้มันน้อยที่สุดนะครับอยากให้มันมีแค่ห้องโล่งๆแล้วก็เตียงแล้วก็อ่างแค่นั้นนะครับแล้วก็สมมุติมีเฟอร์นิเจอร์อะไรก็เป็นของที่มันดูเป็นลอยตัวอยู่อย่างนั้นครับผมโอเคอีกจุดหนึ่งที่พี่อยากจะถามเรื่องคือตำแหน่งของต้นไม้แล้วกันนะฮะนอนปุ๊บมองมาก็เห็นต้นไม้เลยอันนี้คือมีการดีไซน์ไว้แล้วใช่ไหมครับว่าตำแหน่งของมันจะอยู่ตรงไหนยังไงบ้างใช่ครับคืออย่างต้นไม้เนี่ยเวลาดูก็ต้องดูทั้งแบบด้านล่างและด้านบนนะครับก็คืออย่างด้านบนเนี่ยตรงนี้มันก็จะตรงกับตำแหน่งเตียงใช่ไหมฮะแต่อย่างด้านล่างเนี่ยเราก็จะแบบไม่อยากจะให้มองมาแล้วต้นไม้มันอยู่ตำแหน่งเดียวกับเสาเพราะว่าเราอยากจะให้มองเห็นเสาที่แบบเป็นองค์ประกอบของบ้านนะครับคือถ้าต้นไม้บางเสามันก็จะไม่สามารถอ่านภาษาของบ้านได้ครับแล้วอย่างต้นข้างๆกันก็คือตรงกับห้องนอนอีกห้องนึงด้วยป่ะฮะตรงกันครับก็คือเป็นอีกเรื่องของตำแหน่งที่ก็วางคิดไปแล้วเหมือนกันใช่ครับซึ่งก็หลายๆคนเองก็อาจจะรู้สึกนะอย่างส่วนของผนังที่เราคุยกันมาตั้งแต่แรกแล้วว่าความดิบเปลือยของมันอะไรแบบเนี้ยบางคนเองก็อาจจะยังคงมีการรับรู้เหมือนเดิมว่าแบบมันทำไมมันไม่ฟินิชชิ่งหรือทำอะไรให้เรียบร้อยอะไรนี้ใช่ไหมแต่สุดท้ายคือพี่ว่ามันก็มีคนที่เขาสามารถแบบว่าอยู่กับลักษณะของ texture แบบนี้ได้ครับนี่ครับระเบียงตัวนี้มันอยู่ในระยะที่ไม่ได้สูงมากจากพื้นนะครับเราก็เลยเลือกที่จะไม่ทำราวกันตกนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือเวลานั่งเนี่ยเราก็ใช้ประโยชน์ของไอบีมนะครับวางเท้าได้สบายพอดีวางเท้าพอดีเลยนะแต่เมื่อกี้โจ้บอกอยู่ในระยะที่ไม่ต้องราวกันตกแต่ก็เสียวอยู่เหมือนกันนะแต่เอาเป็นว่าโอเคก็คนที่มาก็มีสติมีอะไรไปพอออกแบบบ้านหลังนี้แล้วเจ้าของมีฟีดแบ็กยังไงบ้างฮะจริงๆเจ้าของก็เขาก็ทำด้านดีไซน์มาโดยตรงเลยนะครับก็เจ้าของก็ดูเอนจอยมากนะครับคือเขาก็บอกว่าบ้านมันสบายจริงๆลมสบายจริงแบบจริงๆก็ตอนทำก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้แบบนี้ครับหลังจากที่พอได้มาดูผลงานตัวเองแล้วบ้านหลังนี้พี่คิดว่าโจ้ก็น่าจะพยายามสร้างโจทย์หรืออะไรบางอย่างที่มันท้าทายตัวเราเองเหมือนกันนะครับพอสุดท้ายออกมาแบบนี้แล้วมีอะไรที่เราประทับใจแล้วแบบอยากจะแชร์บ้างไหมครับผมว่าเป็นแบบเป็นความฝันของสถาปนิกแทบจะทุกคนนะครับที่แบบเหมือนทำบ้านคอนกรีตหรือว่าทำบ้านอะไรที่มันแบบได้เน้นแบบสัจจะวัสดุอะไรเงี้ยนะครับครับแล้วก็คืออย่างงานนี้เราก็ไม่อยากให้มันสุดอยู่แค่นั้นนะครับเนื่องจากโอนเนอร์แบบเป็นดีไซเนอร์ด้วยนะครับแล้วก็เหมือนโปรดักต์ของเขาก็เป็นดีไซน์ที่แบบเน้นอินโนเวชันในการแบบทำเสื่ออะไรที่มันมากกว่าเสื่อทั่วไปอย่างเงี้ยนะครับคือเราก็อยากจะทำบ้านที่มันมีอินโนเวชันด้วยนะครับเราก็หลังเนี้ยเราก็ลองอินโนเวชันในเชิงบ้านที่ไม่ต้องมี
ฉนวนคือเป็นคอนกรีตล้วนๆเนี่ยนะครับที่อยู่กับธรรมชาติแบบเมืองไทยนะครับแล้วก็การใช้ผนังเท็กซิลีนมาเป็นผนังผมเรียกว่ามันเป็นทั้งผนังเป็นทั้งหน้าต่างของบ้านครับผมครับพี่ชอบตรงที่โจพยายามจะหาคาแรคเตอร์ของแบรนด์ของเจ้าของแล้วก็เอามาสอดคล้องกับผลงานที่เราสร้างให้เขาครับโอเคเลยครับก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ไปติดตามไปสัมภาษณ์โจในผลงานชิ้นต่อๆไปนะฮะครับจังหวะนี้เราคงต้องหาอะไรมากินกันแล้วนะโจตู้เย็นเขามีอะไรไหมฮะมีเย็นๆอะไรนะเปิดไปมีแต่ไวน์ครับมีแต่ไวน์